อันนี้ช็อตนี้ก็ให้สอนหมอน้องๆเขาตกปลากันก็ดูว่าเซียนกุ๊กจะสอนได้ผลหรือเปล่ายังไม่ประสบความสำเร็จฮะเหยื่อหมดก่อนเซียนกุ๊กกำลังเทรนดูเทรนหมอน้องๆนะยังกระตุกไม่เป็นฮะยังต้องสอนเทคนิคกันอยู่ก็มีการทำให้ดูก่อนฮะยังไม่ติดนี่แหละครับคือการเรียนรู้ฮะครับผมนี่แหละทีมงานฮะหมอน้องๆนะพากันไปสัมผัสบรรยากาศในเรือนะหรือกลางทะเลว่ามีความรู้สึกว่าเป็นยังไงก็ดูกันก่อนว่าจะมีสภาพกันเป็นยังไง